เข้าบริจาคกี่คนคะ4 คนนั่งได้เลยครับตรงนี้ว่างเยอะเลย21โต๊ะเลยค่ะตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมเห็นโดมไหมตรงที่นั่งแค่เดี๋ยวตาเบิร์ดหน่อยครับขอพนักงานนะครับรับออเดอร์ให้ลูกค้าหน่อยนะโต๊ะ8นะครับเข้าใหม่เลยครับขอพนักงานนะครับรับออเดอร์ให้หน่อยนะครับโต๊ะ8นะครับลูกค้าเข้าใหม่ครับลูกค้ารอแป๊บนึงนะฮะแล้วเก็บตังค์รอแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมมานะครับเก็บตังค์รอแป๊บนึงนะครับลูกค้านะครับที่เดินผ่านไปนะพี่นะผ่านไปผ่านมานะครับร้านกุ้งเก่าเตี๋ยวเรือบ้านในนะครับตอนนี้ด้านในว่างนะพี่เดินตรงไปเลยครับแล้วก็เดินซ้ายเลยว่างอยู่นะครับผัดไทยกุ้ง53มีวินไหมคะรอแป๊บนึงครับได้ค่ะมีอยู่นะโอเครอแป๊บนึงนะพี่เก็บตังค์นะผมเก็บคนเดียวนะพี่นะเดินเข้าไปเลยนะคะเข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยจ้ะดูลูกค้านะพาลูกค้ามานั่งด้านในด้วยนะพนักงานทุกท่านนะครับเห็นลูกค้าจะเดินเข้ามาในร้านพาลูกค้าเข้ามาด้วยนะครับเก็บตังค์โต๊ะโต๊ะรอค่ะพี่โตน่ารักดีมากพี่ตำเส้นนี่อร่อยที่สุดในงานแล้วพี่ยังเป็นกุ้งสดกุ้งติดดีตำเส้นกุ้งเก่าครับกุ้งติดนะติดตั้งได้ครับได้ครับติดตั้งนะครับพี่โจโต๊ะ5ตำเส้นเอาเป็นตำเส้นปกติมาเลยครับลูกค้าโต๊ะไหนที่ไม่สั่งตำเส้นนะครับเดี๋ยวจะพลาดของ